ดีครับพบกับ OKD Network อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการรีวิวแกะกล่องนะครับตัว TP-Link Asset Point นะครับวันนี้เป็นรุ่น CPE 220นะครับหลายๆคนเห็นแล้วนะครับอย่างนี้นะครับคุ้นหน้าคุ้นตาจังเลยเป็นแท่งๆสี่เหลี่ยมยาวๆแบบนี้นะครับโอเคไม่เป็นไรก็อันนี้เป็น CPE 220นะครับแนะนำกันก่อนนะครับตัวนี้เป็น Asset Point ที่เป็นแบบกระจายสัญญาณเน้นทิศทางนะครับเน้นทิศทางก็หมายความว่าอันนี้คือด้านหน้าของเขานะครับตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของตัวเสาอากาศนะครับด้านหน้าก็จะได้สัญญาณที่ไกลนะครับแล้วก็แรงมากกว่าด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะได้ประมาณหนึ่งนะครับไม่ได้แรงมากตัวนี้เป็นคลื่น 2.4 นะครับ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ความเร็ว300 เมกะบิตนะครับแล้วก็เสาอากาศเป็น12 dBi นะครับเกณฑ์ขยายนะครับตาแดดตาฝนได้เพราะเป็น outdoor นะครับใครจะใช้อินดอร์ภายในอาคารก็ได้ไม่ผิดนะครับใช้ได้ทั้งคู่นะครับ CPE นะครับไฮเกตเขาจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวไม่เสียเวลาผมจะแกะเลยนะครับแกะดูกันก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็จะมีการเปรียบเทียบนะครับการใช้งานระหว่างตัวเปรียบเทียบลักษณะนะครับเปรียบเทียบลักษณะการใช้งานระหว่างตัว CPE 220นะครับแล้วก็รุ่นก่อนหน้านี้ครับ CPE 210รวมถึงรุ่นที่เป็นคลื่น5 GHz อย่าง CPE 510ด้วยนะครับเทียบกันให้เห็นว่าตัวไหนเป็นแบบไหนนะครับนั่งงานแบบไหนใช้รุ่นไหนดีนะครับลักษณะงานแบบไหนใช้ควรจะใช้รุ่นไหนนะครับโอเคแกะกล่องมาแล้วนะครับก็จะมี installation guide นะครับคู่มืออะไรพวกนี้นะครับมีตัวเคเบิลไทป์นะครับ power นะครับแล้วก็เช่นเดิม PoE นะครับตรงนี้ผมไม่พูดต่อนอก PoE ผมเคยพูดไป2 หรือ 3 คลิปละสักอย่างหนึ่งนะครับรองรับ PoE นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ใช้ไฟจากสายแลนได้เลยนะครับเดินไฟไปบนสายแลนได้เวลาติดตั้งก็จะง่ายนะครับเราติดตั้งบนระเบียงนะครับหรือว่าบนหลังคาบ้านนะครับยิงสัญญาณไปไกลๆนะครับเราก็ไม่ต้องเดินปลั๊กไฟตามขึ้นไปให้มันนะครับเราใช้ PoE เจ้านี้เลยนะครับต่อเข้าไปเป็น Passive PoE นะครับไฟนะครับไฟของเขาก็จะเป็น24 โวลต์นะครับ24 โวลต์ 0.5 แอมป์นะครับนิดหนึ่งดีกว่าPoE นะครับต่อจากตัวPoE สายแลนตัวนี้นะครับมาเข้าตัว CPE 220ตัวนี้นะครับผมแกะให้ดูเลยปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แท่งยาวๆมันจะต่างจาก210ตรงที่ว่า CPE 210ตัวจะสั้นกว่านี้นะครับเกณฑ์ขยายเสาน้อยกว่านี้นะครับแล้วก็กำลังส่งน้อยกว่านี้นะครับตัวนี้ CPE 220เนี่ยกำลังส่งเขาอยู่ที่630 มิลลิวัตต์นะครับอันนี้จะเป็นฮาร์ดแวร์ในเวอร์ชัน3นะครับกำลังส่ง630 มิลลิวัตต์ซึ่งถ้าเป็นของ210นะครับรุ่นเล็กกว่านี้เนี่ยกำลังส่งเขาจะอยู่ที่ไม่เกิน200 มิลลิวัตต์นะครับต่างกันมากนะครับต่างกันมากเลยแล้วก็ตัวนี้พอร์ตแลนของทาง CPE 220เขาจะมี2ช่องนะครับไว้ทำอะไรนะครับตัวนี้เขียนว่า PoE in ถูกไหมฮะก็คือสายแลนที่วิ่งมาจากตัว PoE แรปเตอร์ตัวนี้นะครับมาเข้าช่องนี้เพื่อเอาไฟเข้าอีกพอร์ตหนึ่งมีไว้เพื่ออะไรนะครับกรณีที่เราอยากจะ extend นะครับ extend พอร์ตแลนต่อไปออกไปใช้งานกับอุปกรณ์อย่างอื่นเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะครับอย่างกรณีเราประดิษฐ์ทำลักษณะเป็นยิง point to point นะครับพวกนี้เราก็จะสามารถเอาอุปกรณ์อื่นเช่น IP camera นะครับมาต่อเข้าที่นี่ได้เลยนะครับ extend ออกไปนะครับก็อยู่ด้วยกันกับกล้องวงจรปิดนะครับต่าง outdoor ได้เลยถ้าไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรครับก็ใช้พอร์ตเดียวได้นะครับกำลังส่ง630 มิลลิวัตต์อันนี้คือจุดเด่นของตัว CPE 220นะครับส่วนในเรื่องโหมดการทำงานนะครับโหมดการทำงาน CPE 220ยังคงนะครับคอนเซปต์ไว้ของ CPE ก็คือสามารถทำในโหมด Asset Point นะครับในโหมดที่เป็นตัว Repeater นะครับหรือ WISP และโหมด Point to Point ได้นะครับโหมด Point to Point คือใช้ 2 ตัวยิงหากันนะครับหรือ Point to Multi Point ก็คือยิงหากันทั้งหมด3ตัวนะครับก็อาจจะเป็นตัวส่ง1ตัวนะครับต่อตัวรับ2ตัวนะครับเดี๋ยวผมทวนอีกทีนึงนะครับ2คลิปที่แล้วหรือ3คลิปไม่รู้จำไม่ได้ก็เคยพูดไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโหมดการใช้งานนะครับ point to point point to multi asset point อะไรพวกนี้นะครับผมเอาเป็น
โหมด Access Point ผมว่าทุกคนเข้าใจอยู่แล้วเนาะต่อสายแลนมาจากตัวเราเตอร์ที่มีอินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับมาเข้าตัวมันก็สามารถส่งกระจายได้เลยนะครับแต่เรื่อง Point to Point ก็คืออารมณ์เหมือนมี2บ้านนะครับอันนี้ผมรีวิวซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับซ้ำอีกทีหนึ่งให้อันนี้เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับอันนี้บ้านหลังที่2นะครับโจทย์คือบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมีเน็ตอยู่นะครับมีเราเตอร์ Wi-Fi ใช้งานอยู่ในบ้านนะครับก็โอเคแต่ทีนี้โจทย์คือบ้านหลังที่2สมมุติผมบอกว่าห่างกันที่2กิโลเมตรนะครับ2กิโลเมตรตรงนี้แน่นอน Wi-Fi เราเตอร์ตัวธรรมดาที่เราใช้อยู่ในบ้านเนี่ยมันยิงไปไม่ถึงแน่นอนนะครับมันก็เลยต้องมี point to point ขึ้นมานะครับก็คือลากสายแลนตัวนี้นะครับมาต่อเข้าที่ตัว CPE นะครับในที่นี้คือ CPE 220นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นตัวรับนะครับต่อนะครับอีกทีหนึ่งอันนี้คือ point to point นะครับแต่จริงๆเนี่ยมีคำถามที่ลูกค้าหลายท่านถามมาว่าถ้าโจทย์อย่างเงี้ยฝั่งรับนะครับรับมาเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเขาถามผมว่ารับแล้วปล่อยต่อได้เลยไหมคือทำได้นะครับด้วยโหมดของเขาเนี่ยคือทำได้คือรับมา1ปล่อยอีกชื่อหนึ่งนะครับโดยที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากลากสายแลนลงไปต่อเข้าเราเตอร์ที่อยู่ในบ้านอีกทีหนึ่งเพื่อกระจายต่อในบ้านถามว่าด้วยโหมดการทำงานเนี่ยมันทำได้ไหมคือทำได้นะครับเพียงแต่ว่าสังเกตดีๆนะครับตัวรับนะครับด้านหน้าเขาจะหันไปทางด้านนี้เท่ากับว่าเขาจะหันหลังให้กับตัวบ้านนะครับกรณีเราติดบนหลังคาเขาจะหันหลังให้ตัวบ้านเพราะฉะนั้นกว่าจะเข้าบ้านไปได้เจอกำแพงอย่างน้อยๆก็คือต้อง1ชั้นนะฮะหลังคาอะไรว่าไปปุ๊บมันหันหลังมาปุ๊บทีนี้ข้างในเนี้ยในบ้านเนี่ยหลังที่2ในบ้านหลังรับเนี่ยสัญญาณจะเป็นยังไงอันนี้ผมบอกไม่ได้ละเพราะว่ามันผ่านสิ่งกีดขวางแล้วแถมหันหลังให้อีกนะครับมันก็เหมือนกับว่าอาจจะต้องมีเราเตอร์อีกตัวหนึ่งมาต่อเพื่อใช้งานในอาคารอีกทีหรือเปล่าเป็น access point หรือเป็นเราเตอร์ Wi-Fi อะไรพวกนี้นะครับประมาณนี้นะครับแต่หลายคนบอกว่าเขาบอกว่าถ้าตรงนี้ไม่ใช่บ้านล่ะตรงนี้เป็นเหมือนที่โล่งๆเป็นไร่หรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นกระท่อมเล็กๆก็สามารถใช้ CV20 นี้ลิงก์หากันได้นะครับแล้วก็ให้ตัวนี้ปล่อยต่อได้เลยสมมุติมันตัวนี้ส่งมันชื่อ ABC ใช่ไหมครับชื่อ Wi-Fi นะ ABC อันนี้มาก็รับ ABC เข้ามาแต่ว่าเวลาปล่อยต่อเนี่ยเขาปล่อยเป็นDEF อะไรก็ว่าไปนะครับปล่อยชื่อนี้ได้เลยนะครับคนที่มาเกาะเข้าชื่อนี้ก็คือเสมือนกับมันจะลิงก์ไปที่ฝั่งนี้ได้ออกอินเทอร์เน็ตอะไรได้เรียบร้อยเลยนะครับผมเจอโจทย์บ่อยคือพวกส่วนใหญ่เป็นลูกค้าที่เป็นต่างจังหวัดนะครับก็อาจจะมีบ้านหลังนี้นะครับอยู่มีเน็ตห่างกัน2กิโลมีเป็นฟาร์มหรือเป็นสวนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับพอรับปุ๊บเขาต่อลงไม่ต่อลงคือใช้ PoE เลี้ยงไฟปุ๊บแล้วก็ปล่อยสัญญาณมาอีกทีนึงได้เลยนะครับอันนี้คือเรื่องของโหมดนะครับ point to point ที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับ P2P นั่นเองนะครับแต่ทีนี้ผมจะมีอะไรแนะนำอีกนิดนึงนะครับด้วยโหมดอย่างที่บอกนะครับ220สามารถทำเป็น point to point ได้แต่นะครับทุกอย่างต้องอยู่บนเงื่อนไขของความสามารถของสัญญาณ 2.4 GHz 2.4 GHz ถ้าใครได้เคยมีโอกาสได้คุยหรือว่าแชทกับผมทางอินบ็อกซ์หรือว่าทางไลน์อะไรพวกนี้เนี่ยผมจะแนะนำเสมอเลยถ้าโจทย์มาเป็น point to point นะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตาม point to point เนี่ยอย่างแรกเลยผมจะผลักให้ลูกค้าไปใช้อะไรครับใช้ตัวที่เป็น510เนื่องจาก510มาเป็นคลื่น5 GHz นะครับการที่เราบอกว่าเราจะเอาตัว 2.4 มาทำเป็น point to point อย่างเงี้ยทำได้ครับไม่ผิดแต่เงื่อนไขคือตรงกลางระหว่างทางเนี่ยต้องชัวร์นะครับและต้องแน่ใจว่าจะไม่ถูกรบกวนจากคลื่น 2.4 ของคนอื่นนะครับถ้าเป็นบ้านยิงไปสวนต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ไม่น่าห่วงเพราะว่าตรงกลางก็บ้านคนอาจจะมีไม่เยอะมีน้อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าในกรุงนะครับถือว่าพื้นที่ที่มันหนาแน่นหน่อยในตัวเมืองอะไรอย่างนี้แน่นอนครับระหว่าง2กิโลเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกว่ามันจะไม่มีบ้านคนอื่นอยู่เลย Wi-Fi มีทุกบ้านครับ 2.4 แล้วตัวเนี้ย CPE 220นะครับจะกินองศาหน้ากว้างประมาณ60องศาถ้ายิ่งถอยห่างมาก2กิโลมุมมันจะกว้างมากๆ
ข้อดีคือไม่ต้องเล็งเยอะแต่ข้อจำกัดหรือว่าข้อเสียของมันคือมันก็มีโอกาสกวาดไปโดน 2.4 ของบ้านอื่นเหมือนกันกว่าจะถึงระยะ2 กิโลเนี่ยหลายบ้านเราเตอร์กี่ตัวนะครับมันก็จะมีผลกับสัญญาณมันเป็นWi-Fi เนี่ยมันเป็น distance sensitive อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของสัญญาณลอสก็มีผลด้วยนะครับวันนี้ผมเลยแนะนำเป็นอะไรครับตรงนี้ถึงตรงนี้เดี๋ยวผมหยิบอีก2รุ่นมานะครับเดี๋ยว210ก่อนอันนี้คล้ายกันไหมคล้ายเนาะแทบจะเหมือนกันเลยแต่มันไม่เหมือนนะนี่กล่องมันสั้นกว่ากันนะครับขวามือเป็น210นะครับซ้ายมือเป็น220อย่างที่บอกความแรงนะครับ220 630มิลลิวัตต์210ตัวนี้นะครับไม่เกิน200มิลลิวัตต์นะครับบนเวอร์ชันณปัจจุบันนะครับการทำงานเหมือนกันต่างที่ความแรงนะครับความแรงของสัญญาณแล้วก็ตัวพอร์ตแลนอย่างที่ว่าไป210เนี่ยผมยังไม่ได้แกะเนาะ210เขาจะมีแค่พอร์ตเดียวนะครับไม่สามารถ extend ออกไปได้แต่220มี2ช่องอันนี้คือข้อเปรียบเทียบนะครับใครดูคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจนะครับก็ต้องโทรมาถามนะครับไลน์มาถามได้ตัวหนึ่ง CPE 510เนี่ยที่ผมบอกนะครับคือโหมดมันทำงานเหมือนกันได้หมดเลยนะครับแต่ว่าต่างกันที่คลื่นความถี่5 GHz ก็5 G 2.4 คือ 2.4 นะครับตัว5 GHz ก็เช่นกันนะครับประมาณ200มิลลิวัตต์ความแรงนะครับไม่ต่างกันแต่ว่าคลื่นคนละคลื่นนะครับที่ผมบอกว่าถ้าเป็นกรณีที่เราใช้ point to point เนี่ยแฟลชแรกเลยผมจะให้ลูกค้าเนี่ยไปใช้คลื่น5ก็คือตัว CB 510นี้นะครับเนื่องจากอย่างที่เหตุผลที่บอกเมื่อสักครู่นะครับถ้าเป็น5 GHz เนี่ยความเสถียรมันจะมีมากกว่าถ้าคุณไปเล่น2 กิโลอย่างเงี้ยเนี่ยผมดันให้ใช้510เลยมันมีความเสถียรของสัญญาณมากกว่านะครับความเสถียรของสัญญาณมากกว่าแล้วก็โอกาสที่คือ 2.4 มันโดนทุกบ้านอยู่แล้วไงสมมุติ2 กิโลเนี่ยโอ้โหกว่าเดี๋ยวผ่านไปได้เนี่ย 2.4 โดนแน่ๆแต่5 จิกเนี่ยหลายๆบ้านก็ยังไม่มีนะครับเป็นเราเตอร์บ้านๆเราเตอร์ที่เขาแถมมากับทาง ISP และพวกนี้นะครับผมก็เลยแนะนำให้เป็น5 GHz ทีนี้พอ5 GHz แล้วยังไงนะครับผมว่าเรื่องใหม่โจทย์เดิมนะครับอันนี้บ้านหลัง1อันนี้บ้าน2นะครับระยะทาง2 กิโลเมตร2 กิโลเมื่อกี้220เราเปลี่ยนเป็น510นะครับอันนี้เอาไปใช้กับ Aspire CPE ยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นได้นะครับหลักการคล้ายๆกันนะครับอันนี้เป็น CPE 510ทั้งคู่เลยทีเนี้ย5510มันปล่อยต่อได้เลยไหมมันปล่อยได้เลยครับแต่มาเป็น5 GHz สมมุติส่งมาใช่ไหมครับชื่อ ABC ฝั่งรับเป็น ABC เข้ามาปุ๊บเสร็จเขาปล่อยต่อเป็น DEF ชื่ออันนี้เป็นชื่อนะครับแต่ด้วย DEF เนี่ยมันเป็นคลื่นอะไรครับคลื่น5 GHz อย่างที่ผมบอกมันรับมาแล้วปล่อยต่อได้แต่คนที่จะมาเกาะเจ้าชื่อนี้มันต้องเป็น5 GHz เท่านั้นนะครับถ้ามือถือรุ่นเก่าคอมรุ่นเก่ารองรับแค่ 2.4 มาก็สแกนไม่เห็นพอไม่เห็นปุ๊บปัญหาเกิดแล้วว่าดีวัสเก่าๆใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องต่อสายแลนลงมานะครับต่อสายแลนลงมาทำอะไรครับเข้าในบ้านมาทำอะไรมาต่อเข้าเราเตอร์หรือ Access Point ที่รองรับ 2.4 ด้วยหรือจะเป็นรุ่นที่รองรับ Dual Band ก็ได้ก็5 GHz ด้วยคือปล่อยทั้งคู่เลยเดี๋ยวนี้เราเตอร์ที่เป็นมาตรฐาน AC มันก็ราคามันก็ไม่แพงนะครับลงมาเยอะเลยเท่านี้เองนะครับก็จะสามารถเอาเน็ตจากฝั่งนี้นะครับวิ่งผ่านระยะทาง2 กิโลนะครับจริงๆตัวนี้มันได้ถึง5 กิโลตามสเปคนะครับ510ได้ถึง5 กิโลนะครับก็ส่งค่ามาปุ๊บฝั่งรับนะครับก็รับแล้วปล่อยลงเป็นแลนเนี่ยถ้าลูกค้าบอกว่าเอาไปใช้ต่อเข้าคอมเลยได้ไหมก็ทำได้ครับแต่ว่ามันจบเลยนะคือต่อเข้าคอมก็คือไม่สามารถ extend ต่อขยายไปไหนได้อีกแล้วนะครับมันก็เลยส่วนใหญ่ก็เลยไปต่อเข้าเราเตอร์เพราะเราเตอร์มันมีอะไรครับมี4 พอร์ต
มี4พอร์ตเนาะ4พอร์ตบ้าง3พอร์ตบ้างแล้วแต่ยี่ห้อนะครับแล้วก็ปล่อยชื่อ Wi-Fi ใช้งานได้นะครับมีกล้องวงจรปิดนะครับเป็น IP Camera นะครับ IP Cam ก็มาเกาะ Wi-Fi กับเราเตอร์ที่ในตัวบ้านได้เลยนะครับหรือถ้ามี DVR นะครับเป็นเครื่องบันทึกกล้องวงจรปิดแบบรุ่นที่เป็นอนาล็อกนะครับแล้วก็ต่อสายแลนเข้าที่ตัว Access Point หรือว่าตัวเราเตอร์ที่อยู่ในบ้านได้เลยนะครับถ้า Point to Point นะครับ Point to Point ไม่ว่าแต่กี่กิโลนะครับผมอยากให้ใช้เป็น510มากกว่าหรือว่าคลื่น Access Point ที่เป็นคลื่น5 GHz ความนิ่งสัญญาณตรงเนี้ยมันจะชัวร์กว่านะครับแล้วเราไปต่ออะไรก็เอาสัญญาณลงไปสายแลนปุ๊บแล้วเราจะไปต่ออะไรก็อีกทีหนึ่งนะครับอย่างนี้จบกว่าส่วนใหญ่ที่ถ้าใครได้มีโอกาสย้อนฟีดของเพจทางร้าน OKD Network นะครับกลับไปดูเนี่ยผมจะเห็นว่าผมจะมีบางทีเนี่ยจะจัดชุดอันนี้นะครับคู่หนึ่งแล้วก็ตามด้วย Access Point ตัวไม่ต้องใหญ่มากนะครับถ้า User เขาใช้งานเยอะผมก็จะจัดรวมกันเป็น3ตัวเข้าเป็นชุดเข้าไปพร้อมสายแลนที่เป็นแบบภายนอกอยู่บ่อยๆนะครับถ้าใครย้อนฟีดไปดูนะครับโจทย์นี้ไปใช้ได้นะครับใช้ได้ดีด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูก่อนว่าไอ้ปลายทางเนี่ยประเด็นมันอยู่ในปลายทางว่าการใช้งานของเราเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนนะครับถ้าเป็นบ้านนะครับยังไงซะผมแนะนำ510นะครับให้ยิงหากันแล้วข้างในเราไปต่อเป็นพวก Access Point หรือว่าเราเตอร์อีกทีดีกว่านะครับแต่อย่างโจทย์ข้างบนที่บอกก็คือที่ปลายทางสมมุติเขาเป็นฟาร์มเป็นอะไรเป็นที่โล่งๆอย่างเงี้ยโอเคอย่างนี้ใช้220ได้นะครับบนเงื่อนไขที่2.4 ตรงนั้นจะไม่โดนกวนมากนักนะครับพอให้สัญญาณไปถึงนะครับถ้าในเมืองผมจะไม่แนะนำแต่ถ้าแบบอารมณ์เหมือนบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าเป็นพื้นที่โล่งหน่อยนะครับตรงกลางไม่ค่อยมีบ้านคนอย่างนี้โอเคนะครับใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรเคยมีลูกค้าทำแล้วด้วยครับแต่ต่อเข้า DVR กล้องวงจรปิดภาพขึ้นปกติเลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะแนะนำเป็นอย่างนี้มากกว่านะครับมันจบกว่านะครับระยะยาวนะครับจบกว่าโอเคก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวทั่วอีกที CPE 220นะครับอันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยเห็นมากนักเนาะยังไม่ค่อยมีใครรีวิวหรือว่าเอามาให้ดูกันนะครับ CPE 220นะครับ 2.4 GHz 300 เมกะบิต12 dBi นะครับเสาเป็น outdoor ได้นะครับติด indoor ก็ได้นะครับตากแดดตากฝนนะครับ CPE ตัวเขาจะมี2ช่องนะครับกำลังส่ง630มิลลิวัตต์นะครับทนแดดทนฝนได้นะครับแข็งแรงนะครับทนทานอันนี้นะครับก็ประมาณนี้อันนี้ไฟแสดงสถานะอยู่ด้านข้างนะครับโอเคก็เป็นอีกตัวเรื่องหนึ่งครับสำหรับการใช้ Wi-Fi ที่เป็นoutdoor นะครับที่ต้องการส่งสัญญาณไกลๆนะครับ Point to Point ได้นะครับทำเป็น Access Point ได้ Access Point ที่ไกลนะครับลูกค้าผมที่อยู่ที่พวกที่เป็นรีสอร์ทเนี่ยส่วนใหญ่ที่แบบเน้นสัญญาณไปด้านใดด้านหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับติดไว้ท้ายรีสอร์ทแล้วหันมาหน้าทางห้องพักใช้ตัวนี้ได้นะครับ60องศาถ้ายิ่งถอยห่างองศาก็ยิ่งเปิดนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ที่เป็นแบบรอบชิดเสมอไปนะครับมันอยู่ที่หน้างานด้วยนะครับว่าต้องการแบบไหนมันก็เป็นประสบการณ์แหละครับลูกค้าหลายๆท่านก็ติดเรื่องอุปกรณ์แล้วไปติดผิดใช้งานผิดประเภทใช้งานไม่เหมาะกับสถานที่ทำให้สัญญาณสุดท้ายเนี่ยมันออกมาแล้วมันไม่ครอบคลุมหรือมันไม่ดีพอนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาว่าสัญญาณอ่อนจังห้องริมอะไรอย่างนี้นะครับก็ฝากไว้อันนี้นะครับถ้ายังติดปัญหาเรื่องการใช้งานสามารถโทรนะครับหรือว่า LINE หรือ Inbox มาถามคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับถามไว้ทิ้งคำถามไว้นะครับทางเราก็จะตอบกลับไปนะครับเร็วบ้างช้าบ้างนะครับโอเคก็420ฝากด้วยนะครับสำหรับ Wi-Fi Outdoor กลุ่มคนรัก Wi-Fi Outdoor นะครับเอาไปใช้ได้นะครับ Wi-Fi Indoor ก็ใช้ได้นะครับโอเคประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ